7:18ค่ะเรานัดกับแคมุนไว้7:30นะคะขึ้นเครื่อง8 โมงกว่าเวลาที่มาเลเซียนี่เร็วกว่าเมืองไทยช้ากว่าใช่ช้ากว่า1 ชั่วโมงเนี่ยเวลาเมืองไทยเพิ่ง6:19เห็นไหมเวลามาเล7 โมงก็เร็วกว่าสิเนี่ยเขาเรียกเร็วกว่าหรือช้ากว่าเร็วกว่าแม่สติไม่ดีล่ะกัวลาลัมเปอร์กับบ้านเรานี่มันต่างกันยังไงครับที่นี่เร็วกว่าไงครับที่นี่เร็วกว่าบ้านเราชั่วโมงนึงเร็วกว่าใช่ไหมครับใช่ไม่รู้เป้เอาความรู้มาจากไหนว่าช้ากว่าครับแม่สติไม่ดีอ่ะเดินทางกันต่อค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรานะคะจะไปที่เกตเพื่อขึ้นเครื่องไปนิวซีแลนด์แล้วค่ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยเราวัดแล้วก็มีจอแล้วนะคะเครื่องเมื่อวานไม่มีจอนะที่เรานั่งมาลงมาเลยนะคะเราจะนั่งกัน10 ชั่วโมงเดี๋ยวแม่อยากรู้เขาจะเสิร์ฟอาหารเรากี่มื้อนะคะอาหารเชิญกันมาแล้วอะค่ะนี่เขาบอกว่าเป็นไส้กรอกไก่แต่หน้าตาคล้ายๆไก่ทอดเลยกับออมเล็ตนะคะแล้วก็เขามีเซตนี้มาให้ด้วยล่ะของเด็กอ่ะมีสมุดมีปากกาแล้วก็มีช็อกโกแลตนี่แล้วก็มีไม่เดี๋ยวไม่ได้นมไหมนมช็อกโกแลตนี่นะครับตอนนี้เรากำลังจะบินเข้ามาในความมืดคือช่วงเวลากำลังจะขยับอย่างนี้แล้วเราก็บินสวนไปอย่างนี้ถ้าใครอยู่นะเหลืออีก3 ชั่วโมงครับวันนี้กินอีกแล้วค่ะพาสต้าเผ็ดนิดๆนะคะแต่ไม่ทานนี่แม่ทานเองมีแต่กินกันนอนเนาะใช่กินกันนอนเข้าห้องน้ำบ้างครั้งหนึ่งเมื่อกี้เปิดดูเขาจะยังสว่างอยู่เอามืดแล้วอ่ะคือเราบินเนี่ยข้ามเส้นแบ่งเวลามาจากกลางวันเป็นกลางคืนเลยใช่ค่ะแม่เป้แก่ไปเยอะเลยอ่ะบ้าข้ามไปหลายแค่แบบนี้ทำยังก็ข้ามมาเป็นปีนิสัยเดี๋ยวเลยอีก2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะแป๊บเดียวนั่งมา8 ชั่วโมงแล้วค่ะถึงแล้วดูไปสิโอ้ยแม่ปุ๊เป้งัดตัวเองออกมาจากเบาะโอ้10 ชั่วโมงจ้าลุกไปเข้าห้องน้ำ2 ครั้งนะคะตอนนี้จะใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าเมืองแล้วผ่านตม.แบลกระเป๋านะเราก็จะมีแบลรถเช่าแล้วเข้าโรงแรมเลยค่ะไปนอนต่อนอนกินนิวซีแลนด์นี่มันอยู่ตรงไหนของโลกครับแม่ปุ๊เป้อยู่แถวขั้วโลกใต้เลยนะมันอยู่ไกลมากเลยมันอยู่มาทางใต้เลยอะโอ้เป็นไงครับแม่ปุ๊เป้เมื่อกี้ถูกตรวจโดนตรวจอีกแล้วอ่ะเขาขอเปิดดูกระเป๋าใบหนึ่งค่ะใบลายทหารซึ่งเป็นของกินเกือบทั้งกระเป๋าผลไม้อะไรเข้ามาหรือเปล่าเขาขอดูเขาอยากรู้ว่ามีอาหารสดหรือผลไม้สดเข้ามาหรือเปล่านะคะปลากระป๋องอ่ะมาปลากระป๋องข้าวแล้วก็อาหารกินอะไรกินออกมาแล้วท่าทางเขาน้ำลายไหลนะท่าทางอยากจะกินยิบถุงไข่พะโล้แล้วมาดูเลยอ่ะเป็นไข่พะโล้ถูกสำเร็จอ่ะที่นี่เขาซีเรียสเรื่องพวกอาหารสดเรื่องผลไม้เขาไม่ให้เอาเข้าประเทศเนาะใช่ออกมาแล้วนะคะอากาศดีจังเลยอุณหภูมิประมาณ16 องศานะคะนึกว่าจะหนาวก็อยู่ได้นะนี่แม่กำลังออกจากสนามบินโอ๊คแลนด์นะคะนิวซีแลนด์ขับรถเช่าไปเข้าโรงแรมกันค่ะได้รถแล้วรถอะไรคะแม่ปูเป้Hyundai H1 ค่ะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะเราจะใช้เที่ยวกันดีมากเลยข้างหลังใส่ของได้เยอะมากเพราะดูของเราสิรถดีมากเลยใหญ่มากค่ะป้าเป็นคนขับนะครับแคมูลนั่งเป็นเนวิเกเตอร์แล้วเด็กๆไปไหนแล้วล่ะเด็กลืมอยู่นี่กันตอนนี้กี่องศา9 องศานี่มันก็เย็นนะมันก็เย็นแต่ไม่ถึงกับทนไม่ได้นะอันนี้มันอยู่โอ๊คแลนด์นะคะโอ๊คแลนด์มันจะอยู่แบบตอนเหนือของเกาะเหนือแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเรื่อยๆพอถึงวันที่เราไปเกาะใต้มันจะมีวันหนึ่งที่หิมะตกแน่แล้วจะจองไหมคะถึงแล้วนะคะโรงแรมนะIbis Budget Oakland Airport นะคะจากที่รับรถนะคะเราขับรถมาแค่3 นาทีเองเป็นโรงแรมที่อยู่ในบริเวณสนามบินอีกแล้วสะดวกนะเพราะว่าคืนนี้เรานอนแป๊บเดียวนี่มันกี่โมงแล้วตี 1 ตี 2อะไรเงี้ยโอ้เข้าห้อง317นะครับห้องเราห้องนี้เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นไหมเจ๋งกว่าญี่ปุ่นคือเขามี2 ชั้นเลยนะทำไมไม่ได้กว่าตกนี่ตรงนี้คือ2 ตู้เสื้อผ้าโอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงเวิร์กไหมกลัวมากเลยค่ะแล้วกลัวอะไรอ่ะเสียวไส้ค่ะโดดลงเลยเดินไม่ได้ค่ะต้องขึ้นอ่างล้าง
ชุดเนี้ยจริงๆ อันเปียกๆนะคะ โถก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีโซนอาบน้ำก็โซนอาบน้ำใหญ่นะดูโคมไฟที่นี่นะเขาใช้หลอดนีออนนี้เลยอะโคมไฟเห็นปะเป็นหลอดนีออนเลยอะเดี๋ยวคืนนี้เราจะรีบพักผ่อนกันนะคะเพราะว่าต้องตื่นแต่เช้ามากไปลุยนิวซีแลนด์กันนะอย่าลืมติดตามดูวิดีโอสนุกๆของพวกเรานะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเย่น้องชแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย